สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชนะแฟนบอยจ้ากับ EP นี้ EP ที่7รีแคปของรันไม่ชอบวายจ้าโอ้โห108จริงแต่ร้เปลี่ยนใหม่อยแปดจริงเป็นรันชอบวายแล้ว EP นี้รันชอบวายแล้ววายก็ชอบรันด้วยอืมแล้วก็มีแตงกวาชอบแพลวหรือพพรราวาวกล่าวทำไมฉันจำไม่ได้แล้วสิแตงกวาชอบพราวแต่แตงกวาดันคิดว่าพระวายกับพราวเป็นเราแฟนเป็นแฟกันนกันเออเออแล้วก็จะชอบคืออีพีนี้มันจะชอบมีอะไรมาขัดจังหวะทำให้จะพูดแล้วก็ไม่ได้พูดแล้วก็กลับไปคิดไม่กันเอาเอไม่ค่ะงแล้วก็สิ่งที่เราเห็นจากอีพีนี้คือจงจินกันสูงส่งมากค่ะคิดเองเองตอบเองเสร็จหมดทุกคนเลยค่ะแล้วมันก็มีแบบอ่ะมันก็จะเป็นพาร์ทของการที่เล่าปมเนาะปมหลังของทั้งรันและทั้งวายแล้วพอเล่าเสร็จปุ๊บก็เคลียร์ใจกันรู้แล้วว่าต่างคนต่างมีอะไรยังไงแบบไหนปัญหามาเลย อีตัวปัญหามาเลยต้องอื้อหือต้องชมนะเล่นได้แบบเนาะแค่เห็นหน้าเห็นตาท่าทางใส่หน้าสีเอาใหม่สายตาสีหน้าสายตาสีหน้าก็รู้แล้วแบบไม่ใช่คนดีอ่ะเป็นคนดีเป็นคนดีกี่โมคนดีในแบบงของเราคนดีคนดีในแบบของเรากี่โมเป็นงคนดีต่อหน้าแต่และไม่ได้เป็นคนดีเลียหู้รับหลังรับหลังเออเออมันก็มันก็สอดแทรกเรื่องของในออฟฟิศต่างๆเรื่องกันเนาะอืมพวก อันนี้เป็นเรื่องปกติออฟฟิศเลยนะ sexual อันนี้ harassment เออ แล้วก็พวกที่แบบว่าต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างเหมือนกันเออเนี่ยมีคือแต่คนคือ เดียวเลย SH เนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องอยู่ดีอะคือโดยปกติแล้ว SH แบบเต็มใจอืมกับอีกอืไอมกรณีที่เป็นกรณีไม่เต็มใจเนี่ยแต่หลังๆมากรณีไม่เต็มใจเนี่ยน้อยลงไปเยอะอืม ที่เหลือจะส่วนใหญ่จะเต็มใจและสมยอม ไม่หรอกแต่เดี๋ยวนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันจะค่อใช่นข้างเยอะมากใช่นะแล้วก็มีช่องทางในการแบบรีพอร์ตต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งจะไม่ค่อยเจอไม่ไม่ค่อยเจอไม่เคยเจอแบบยายป้าคนนั้นสืบสวนภาคือษาคืออะไรแบบเป็นแบบคืออันั้นนนี้มันอะไรเงี้ยต้องทำให้มันมีดูแล้วมีน้ำหนักมากอืขึ้นแหละมแต่เอาจริงคือถ้าถามว่าด้วย HR ประมาณเนี้ยก็ไม่ถูก เพราะถ้า ชื่อบริษัท HR นั้นไม่ควรอยู่ค่ะ HR เป็นเขาเรียกอะไรนะ HR เป็นตาช่างเอียงขนาดเนี้ยก็อย่าอืเพราะว่าสุดท้ามยมามันจะสร้างแต่ปัญหามันก็จบด้วยวิธีการต้องลาเอาจออกริงๆมันไม่ถูกตั้งแต่เรียกมาคุยตั้งแต่แรกแล้วแหละคือมันไม่มีการสืบเสาะหรือเรื่องราวเลยมันต้องเป็นมันต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะมันจะต้องเป็นinvestigate แบบทางลับอ่ะอืมมันควรจะต้องมันไม่ใช่ investigate แบบคือเรียกมาสอบสวนอย่างนี้มันเราไม่ถูกไม่ได้เข้าข้างแต่ผู้หญิงเนาะถ้าเป็นพูดถึงเรื่องที่เขามาแจ้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาแจ้งจริงหรือแจ้งเท็จเพราะฉะนั้นอืมถ้าทำไม่ถูกต้องมันก็ต้องต้องไปสอบสวนทางลับสอบสวนทางลับก่อนว่าเอ้ยไม่ได้ใส่ความไม่ได้กลั่นแกล้งกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีไงเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ไม่มี อืมมันก็มีอืแต่ว่ามแต่ว่าอันนั้นแหละได้บอกว่า HR ก็ต้องสืบสวนในทางลับเพื่อไปดูหลักฐานดูพฤติกรรมว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาแจ้งหรือเปล่าวันเนี้ย อืม HR ทำงานแบบเลือกข้างอืเอาเฉพาะของมบริษัทเก่าวายนะอืมใช่เออทำให้รู้เลยว่านางน่าจะสนิทกับพี่ไม่กรณ์ หรอกนางเป็นคนปากหวานไงจุกเออเออนางคนปากนึกหวานนางออกไหมว่า นางก็เลยเข้ากับทุกคนไงกูเข้ากับทุกคนได้อย่างเงี้ยไม่ล่าพวกแต่ว่าพอเห็นว่าล่ะพอบีคือหลังจากที่พอเห็นว่าล่ะจังหวะที่ถือกล่องแล้วเดินออกอ่ะสายตาเลี่อืยใช้ได้อยู่มอืมก็นางเหมือนนางสนิทกับทุกคนปากหวานเขาเรียกเข้าหาอืคนเป็นมอันอย่างใครเงี้ยเป็นใครก็คนเข้าหาคนเป็น ใครก็แบบเข้าใจใครอะไรเงี้ยเขาไม่ก็เห็นว่าเอ้ยเป็นทำหรอคนดีกไม่ไม่น่านะคนดีเขาไม่มีพเขาไม่ฤติกรรมแบทำหรอบนั้นนะกอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนึกออกปะเออลุงถึงบอกว่าแจ้งปุ๊บเรียกมาคุยปั๊บอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกไงเพราะอืมันอืเรื่องใหญ่มนะอันเนี้ยเอาจริงแต่สิ่งที่ก็เราก็ต้องคอมเมนต์เหมือนกันว่าหนึ่งคือการอนุญาตให้ไปส่ง
ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ อืมถูกป่ะอืการอนุมญาตให้ขึ้นไปเข้าห้องน้ำด้วยอะไร อันนี้คือทิกกี้มาแก่ ที่จริงเอาที่จริงคอนโดมีห้องน้ำข้างล่างนะถูกเพราะฉะนั้นคือมันกำลังบอกว่าในเรื่องเนี้ย มันจะบอกว่าคุณกรณ์ผิดคนเดียว ก็ไม่เชิง เพราะว่าอันเนี้ยมันถือว่าวายก็เข้าใจว่าเป็นความอึดอัดแต่มันมีวิธีการโปรเทคตัวเองได้ดีมากกว่านี้ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ล่ะอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าอย่างเช่น เออจะมาขอเข้าห้องน้ำแล้วที่นั่นอาจจะไม่มีห้องน้ำข้างไม่ล่างสะข้างนอกดวกค่ะ ไม่สะดวกค่ะ เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวจบนะ อืมเพราะว่านี่คือที่ private ส่วนตัว อืไม่สะดมวกแต่ส้วมปั๊มก็เข้าใจมีค่ะ แหละว่ามันก็มีคนเราไม่กล้าแบบวายปฏิเสธอะอืคนแบบมวายอันนั้นมันก็มีที่ไม่กล้าปฏิเสเราก็ธต้องบอกไงว่าพอการที่ไม่นั่นมามันก็คือการยอมให้พาราสไปเรื่อยๆเหรอถ้าอย่างฉันนึกออกป่ะเพราะมันได้ฉันก็จะเป็นแบบคือออกสอบได้ฉันก็คือออกสอบได้จะเป็นแบบคือออกสอบไปวายเรื่อยไม่ฉันก็หรอกลุงว่าจะเป็นแบบวายฉันก็อันนั้นน่ะไม่กล้าปฏิเสธไงลุงว่าตอนถ้าขนั้นน่ะอมาตอนที่ก็ได้อยู่โดยข้างนอกโดยทั่วไปอ่ะอีพี่กรณ์น่ะมันไม่ได้ฮาราสจงแจ้จงไงงแจ้งมันไม่ได้ๆแต่ฮาราสแบบนั้นน่ะคือมันแค่สิกแนดูลมันแล้วเหมือนชัดไงลุงไม่มันสิกแนลเนี่ยมันชัดมันชัดมันดูเราดูไงเขาแสดงให้เราดู เอ เขาแสดงอให้เราดูว่ามันสิกแนลมันชัดแต่หมายถึงว่าถ้าเวลามันทำจริงๆกับต่อหน้าต่อตาคนที่มันอยากจะหลอกมันคงไม่มาแสดงอาการหื่นให้เขาเห็นหรอกว่ามันกำลังหื่นอยู่อะไรอย่างนี้นึกออกไหมแต่ที่เจคพูดก็ถูกเพราะว่าอย่างเงี้ยสิกแนลมันชัดตัวของวายอ่ะน่าจะสัมผัสได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแต่เพียงแต่วายก็ต้องก็คือออกปกป้องตัวเอเวิร์ดจะงนิดนึงบอกว่าในฐานะหัวหน้างานสมมุติในฐานะหัวหน้างาน แล้วใช้ความเป็นหัวหน้างานมาแบบนี้เวเอามันมีไม่เยอะเอาจริงๆในฐานะลูกน้องคือมันเข้ามาในเหมือนเวจีบไงที่ไลน์ที่วายอืเล่ามไอ้ปะล่ะไม่แต่ตัววายเองไม่รู้ว่าเขาชอบจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างนี้ที่นางบอกมันเข้ามาในเวคือนั้นถ้าจีบจริงๆมันก็ลองจีบก็ลองคบลองอะไรมันก็ได้อีกแบบแหละแต่เพียงแต่บางทีมันก็เป็นอย่างที่บอกบางทีมันก็ต้องเป็น judgment ของตัวเองด้วยไงอือืมถูกป่ะมเพราะว่าเราแล้วไม่ใช่เราจะโทษคุณกรณ์โดยร้อยแล้วเราก็ไม่ได้โทษวายแต่เพียงแต่ว่าทั้งหมดในสถานการณ์ที่ซีรีส์นำเสนอให้เราเห็นน่ะ คือมันก็แอบมีตลอดทางอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าถามในมุมในฐานะคนดูมันก็มันก็มีส่วนร่วมในการทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เพราะมันโดนปักธงมาแล้วถูกไหมล่ะว่าเป็นคนนี้แล้วมันทำให้แบบวายเป็นหนักเลยนะแต่อืว่าตอนนั้นมนั่นคือ panic โอ้ attack โหเลยนะคือเออเล่นเราแล้วจถึงขั้นริงๆเล่นอ้วกอ่ะแบบสั่นแบบเออืมเห็นอเลยอ่ะแล้วอีกคำถามง่ายๆถ้าเจ๊โดนเจ๊ทำไงโดนอีเจยอมไง เอาใหม่โดนนี่คือโดนโดฉากไหนนแบบเดียวกับวายเลยค่ะสตอฉากไหนรี่เดียวกันเลยสตตอนที่อรี่เดียวเดียวกันเลกันเหรอ ยเอเจ๊อ จะยอมให้เขาไปเข้าห้องน้ำไหม โอ้เจ๊ยอมครับเปิดประตูฮัลโหลอย่างนี้เหรอก็ก็ให้เข้านะแต่ฉันก็จะมีวิธีการป้องกันตัวของฉันก็จะไม่ยังไงได้แบบอะไรแบบอย่างเงี้ยฉันอืมคือเข้าใจว่าวายอ่ะสไตล์วายก็จะเป็นคนที่แบบขี้เก่งใจนะขี้กลัวด้วยขี้ขี้กลัวเกรงใจอะไรอย่างอืมเงี้ยแล้วก็อย่างหนึงคือเป็นผู้หญิงเนาะอาจจะสู้ขนาดนั้นไม่น่าได้แต่ฉันน่ะอืมก็จะถูไม่ได้กแบบนั้นไง ฉัน จะนึกออกไหมฉันจะบุกเอง ถ้ามาปุ๊บฉันนะจะพาเข้าเธไปในห้องอ น้ำเลยไม่ใช่ถ้าเป็นอยู่ คือถ้ามากับฉันจะคล้องไว้ไม่ให้กลับ ฉันจะทำให้เธอเสียใจที่เธอทำแบบนี้ฉันบอกเลย อู้ เธอเขาจะต้องจะทำให้จำฉันไปเจ๊เสียใจชั่วชีวิตว่าทำไมเจ๊ทำแบบนี้อย่างนี้เหรออ่ะเธอจะพอต้องจำฉันไปชั่วชีวิตฉันบอกพอเลยเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้คืออย่างที่บอกเลยนะเราต้องรู้จักโปรเทคตัวเองด้วยในทางหนึ่งคืออะไรที่อืมอืมปฏิเสธได้ที่แบบว่าไม่ก็ควรทำเอออย่าไปเกรงใจถึงแม้อะไรพวกนี้นึกออกถึปะต่องแม้มันให้เป็นหัวหน้าจะกระทบหงานน้าที่การต่อให้ก็เถอะเป็นหัวหน้างานก็เถอะเออย่างอที่เจคบอกแหละใช่มันมีพื้นที่ส่วนตัวมันก็ไม่ควรแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเพื่อนต่างเพศอืมคือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้คนนี้พอมันเข้าไปอยู่ในพื้นที่ private แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมคือมันอยู่ในพื้นที่เห็นปะข้างนอกมันก็ดูทำตัวเป็นคนดีทำตัวใสๆน่าเคารพเขาน่าคบหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงขนาด
พอมาปัจจุบันนี้แล้วโอ้โหพอทุกคนไม่อยู่ปุ๊บมันเข้าถึงตัวเลยอ่ะเข้าชาร์จทันที คือก็เหมือนอ่ะก็ยังงน่างอยู่กลัวว่ามันรอดมามาได้ไงกจนถึงขนาดนี้เอคืออคือถ้าเด็กมองว่าอันเนี้ยเคสเนี่ยคือปากพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งที่เคยผ่านมาแล้วก็ให้ก้าวข้ามผ่านไปคำถามคือใครกล้าข้ามวะมึงเป็นคนทำเขามึงไม่ได้รู้สึกอะไร เออมันก็พูดไปกันแหละถูกปะล่ะแต่สิ่งแต่หนึ่งก็โดนที่ชอบการแสดงของคุณกรณ์มากเลยนะเอจังหวะอจริงเออที่รันมาแล้วเสร็จแล้วเจอคำพูดรันเข้าไปแล้วตาเหลือกขึ้นมาเลยอ่ะแบบเฮ้ยรีแอคขึ้นแบบเฮ้ยนางแสทำให้รู้ดงเก่งสึกได้ว่านะคือเฮ้ยเก่งนะแสดงเก่งเก่งจริงเอออกอคำถามเลยนะจะออกมาแค่ไม่กี่ฉากและฉากหนึ่งไม่กี่วิเอทำคนดูอเกลียดเลยอ่ะไม่ไงเพราะมันแบ็กกราวด์ด้วยเก่งไงอ่ะเพราะแบ็กกราวด์ตัวละครแล้วมันถูกปูยิ่งมาแบเบนี้ด้วยไงซีนนั้นนะซีนที่นางเดินไปหาวายตอนที่วายมาแพนิกอ่ะแล้วกเอล้องโฟกัสอไปที่ตากับที่ปากนางโอ้โหอืนางแสดงมออกมาเก่งมากนะเก่งมากนะคือลวนลามจริงทางสายตาคือชัดเจนมากนะแบบเออคือจริงยังไงก็จริงคือพอมาเจออีกทีนึงยังไงก็ไม่ยอมลามืออ่ะอืมรู้ว่าใช่นางยังจะเอาให้ได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วไปที่อันเจอเนี้ยนะ เหตุการณ์มันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วพอมาเจอปุ๊บก็คือยังจะสานต่อเขาเรียกอะไรยังจะยังยังจะยังต่อจะต่อไป ยังจะไม่หยุดอีกยังจะไม่หยุดยังไม่เลิกอ่ะนิสัยแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละที่บอกว่าแสดงว่าที่ผ่านมามีแต่คนยอมนางอืมแล้วต้องมาเจอวายสภาพตากคือฝนเมื่อ ลิลันหวาค่ะลันค่ะ ก็รันคือชวนคิดมันเป็นคำถามมันเป็นความยากมากเลยนะเว้ยแม่งถ้ากรณีหัวหน้าแม่งเป็นอีกคุณกรณ์แล้วเสร็จแล้วตัวทีมแม่งเป็นลูกทีมต่อให้เป็นเฮดก็เหอะคนหนึ่ง GM คนหนึ่งแค่หัวหน้าอืมชีวิตออฟฟิศเป็นไงวะมันก็ความแล้วไปให้จะต้องพินาศยังนึกไม่ออกแล้วยังเลยนะแล้วยังไปเจอวีพีคนแบบนั้นเบอร์นั้นเอออีกนะคือให้ไม่คือนางวีพีคือเหมือนนะเคสพี่แหม่มคุณแนนอ่ะวีพีเนี่ยนะต้องบอกว่าเจ๋งนะชอบด้วย อืมคือเวลาเฮดสวบลูกทีมอะสอืวบแค่นี้มเจ็บชิบหายใช่แล้วรู้สึกเข้าใจแต่หมายถึงว่าทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้สู้ทางเดียวไง มันมีแล้วเสร็จแล้วเนื่องจากว่าอีคุณกรมาด้วยวีพีเออมาด้วยวีอีพีหาด้วยนะแบ็คใหญ่กว่าอีกมึงลาออกยกทีมเท่านั้นค่ะไม่มีทางออกเลยเท่าที่นึกออกอืมมันถ้าถึงบอกว่ามันสมมุติว่าเล่นการยากเมืองนะยากถึงบอกว่าถ้าเล่นรันมันการเมืองนะรันมันไม่ได้สู้แค่กับอีพีกรไงตอนเนี้ยเออตอนนี้มันหนักทั้งคือทั้งมันต้องมาทาง โปรเทค personal ทั้งทางโปรเทคงานวาอีกยแล้วโปรเทคทีมด้วยเออือมเพราะว่าทางวีพีจะมาเล่นทีมอืมแต่อีกรจะไปเล่นวายอะไรอย่างเงี้ยอืมันมคือกลายเป็นว่านางศึกรับศึกหลายด้านไงสองหน้า อืมแต่พูดถึงอย่างนุ่มนุ่มนิ่มก็อืมฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าฉันเป็นถ้าฉันเป็นรันฉันท้อแท้อ่ะทำไงวะนึกไม่ออกเลยอ่ะจะไปปกป้องยังไงมันก็คือเอาจริงๆนะถ้าถามว่าในมุมเจ๋งเนี่ยนะคือเคสเนี่ยถ้าเกิดเขาจะเล่นจริงๆคือออกยกทีมถูก มันคือแค่นั้นเจ๊เพราะถ้าเกิดนายปักธงมามันแปลว่ามีหน้าที่ก็คือบีบออกคือแสดงว่าเขารู้แล้วอะว่าข้างในเป็นยังไงข้างในทีมเนี้ยใช่มันเป็นยังไงคือเขาต้องอะฟิลเตอร์มาแล้วเพราะฉะอืนั้นการจัดมการคือณวันนี้สมมุติว่าถ้าตัวเลขยังทำถึงอยู่จบไปแต่ก็ตั้งทาร์เก็ตใหม่ขึ้นมาให้มันสูงขึ้นมาอีกถ้าไม่ถูได้ก็กดีดออกแค่นั้นเอใช่งคือเขาคงไม่มาแบบว่าฉันไล่เธอออกเลยโดยที่เออไม่ไม่ก็ใช้วิก็อย่างที่ธีนี้แหละเจ๋งบอกก็คืออะสมมุติว่าโกปีแอดเป้านี้แค่10 ล้านตั้งเป้าหมายก็เป็นเบิ้ลไปเลย2015-20อะไรอย่างเงี้ยชาเลนจ์ขึ้นไปแล้วเสร็จแล้วถ้าไม่ได้ใช่ก็พิจารณากันนะคะถูจบ กอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะกลายเป็นการเมืองแบบที่เจ๊กว่าเป็นคือการเมืองเป็นการเมืองภายในอ่ะแทนคือเขาจะบอกเลยไม่มาสั่งถ้ามันเป็นหรอกว่าเอ้ยคุณรันคุณไปไล่นุ่มนิ่มออกเลยนะอะไรเงี้ยเขาไม่มานั่งอะไรแบบนั้นหรอก บอกเลยนะหรอเกลียดที่สุดแต่ก็ทำ มันจะเป็นไม่กำลังแบบนั้นแทนคือมันจะกลายเป็นว่าในเมื่อคุณคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อ่ะนึกออกปะเออเขาก็จะทำนั่นให้มันเป็นเพราะว่าตอนเรื่องใหญ่ให้ได้อ่ะทีเนี้ย
ตอนเนี้ยเขาว่าเหมือนให้ไปทำpreventive measure มาเฉยอืมใช่ ๆเพราะฉะนั้นมันทานโทษค่ะ การให้โจทย์แบบนี้แปลได้ว่ามึงต้องทำ completely ออกมาไม่ใช่แค่ preventive ค่ะ ไม่กำลังเทียบเคียงกับปัจจุบันที่เจออยู่ส่วนใหญ่แล้วอะถ้าสมมติเป็นบริษัทญี่ปุ่นอะเขาจะไม่ค่อยไล่ออกหรืออะไรประมาณอย่างนี้เท่าไหร่เขาจะให้ทำแบบเนี้ย preventive measure แล้วก็หาวิธีแก้ไขซิทำยังไงแล้วก็ทำขึ้นมาเพิ่มโปรเซสโนขึ้นมาอันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเจ๊นะ แต่เจ๊ดูดีๆนะสีหน้าพี่แหม่มเล่นเอาจริงๆบริษัทไทยก็ไม่ค่อยมีจุกถ้าเป็นพนักงานประจำอ่ะส่วนใหญ่อืเขาก็ให้มทำอย่างนี้แหละแผนวางแผนทำมาสิออกมาถ้าทำแต่สุไม่ได้ตามแผดท้ายแล้วนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้เวสุดท้ายออแล้วเนี่ยแผนที่ทำมาช่วยไปแก้ใหม่นะคะเนื่องจากเออไม่ได้เอออะไรอย่างนี้ หรอไม่เคยเจอแบบอย่างนั้น ฉันจะบอกว่าสิ่งที่พี่แหม่มทำฉันทำค่ะ น่ามันเป็นทีกลัวมมเขาเรียกอะไรากนะมันเป็นของบริษัทเลยไงจุกอันนั้นคือน่ะเอสิ่งอที่อืมสิ่งที่มันนั่นมามันคือความแตกต่างคือฉันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นแค่นั้นแต่ฉันทำวิธีนี้อืมอืมคือจริงมันจะต่างกันที่เป็น personal ไงถ้า personal อ่ะมึงถูทำกมาเถอะแผนมึงอ่ะแค่เนี้ยมึงทำไม่ได้ตามแผนที่มึงทำไว้เละกันออแต่นี่มึงเป็นของทีมเลยไงเอออืมเพราะว่ามันมีผลแล้วมันบริษัทปัญหาทีมโดมันมีผลยส่วนใหญ่บริษัทอ่ะเต็มเลยอ่ะมันมีลูกทีมที่ไม่ค่อยพายอืมมีหัวทีมบางคนที่ไม่พายอืและมีมมันมีบางคนอยู่แล้วที่พยายามในทีมที่พยายามเข็นตัวเองแทบตายอืมแต่เวลาโดนมันโดนยกทีมถูกปะ ถูกเนื่องจากเรามีซูเปอร์วิเซอร์เรามีผู้จัดการเพราะฉะนั้นเวลาจะโดนผู้จัดการโดนก่อนไม่ใช่ลูกหางโดนก่อนถูกปะอืมอืมเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะต้องโปรเทคตัวเองไว้ก่อนโดยการจัดการลูกน้องอืม อืมเออคือเอาจริงๆ ถ้าเรามองกันในมุมผู้บริหารเนาะถ้าเกิดสมมติเรามองว่าถ้าเกิดทีมนี้ไม่มีคนนี้รายได้อาจจะกำไรอาจจะเยอะกว่านี้อีกเท่านึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้คนนี้ทำงานผิดพลาดมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้คือเขาคือสิ่งมองกันในผู้บริหารไงเขาไม่ได้มองหรอกว่าเอ้ยมีน้ำใจสุดมีเป็นสุดเด็กท้ายน่าอ่ะรักนู่นนั่นนี่มันไม่ได้เกี่ยทุกวคนดูแต่สุดท้ายที่ เขามอง bottom ที่ line ถูกถูป่ะกอืเอมอแล้วเขาเป็นเพียงแต่ผู้บริหารว่าบางที เขาก็ต้องมองโกของบริษัทอ่ะเออแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่อยู่ทีมอยู่นานมันก็จะมีเขาเรียกอะไรมันก็มีแบบความไทยๆอยู่บ้างที่แบบอืเอ้ยคนนี้มอยู่มานานนะช่วยมันหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันมีอเออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมีมี เออบริษัทลูแต่ว่ากหมู มักจะเป็นแบบ ไม่แต่มันจะเป็นอย่างนี้นะคือถ้าบริษัทเล็กๆไม่ใหญ่มากแล้อืวอยู่ด้วยมกันแบบแค่เนี้ยส่วนอืมใหญ่แล้วมันก็จะทำงานกันแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องช่วยเหลือกันนู่นนี่อะไรอย่างนี้เสร็จอืมแล้วปุ๊บถ้ามันมีการเปลี่ยนโครงสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเฮดออฟฟิศหรือใครส่งอะไรเข้ามาประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันกลับนะมันจะโอ้โหเป็นอย่างนี้เลยธรรมดาเรื่องช้างเลแต่ถ้าคนอยยู่ที่มัลติคือคนที่อยู่เฟิร์มเมืองเขาเรียกอะไรคนที่อยู่เฟิร์มเอ่อ international firm มาตลอดอะอืเรื่องเปลี่ยนมโครงสร้างเป็นเรื่องปกติถูกปะล่ะเจ๊ อืมปกติปกติเออถูกไหมแต่เพราะฉะอืนั้นคือมณวันหนึ่ง policy ที่มันจะเปลี่ยนมันคือเปลี่ยนเอาเฮดมามีหน้าที่ blend in กับเฮดอืมแต่ถ้าเกิดสมมติบริษัทไทยสิ่งที่ส่งเฮดเข้ามาสิ่งที่เฮดต้องทำคือเฮดต้องไปนั่งโอ้กับลูกทีมเพื่อให้ทำเพราะนั้นสุดท้ายมาคือแม่งลาออกยกทีมใช่ใช่เฮดตายแล้วเพราะว่าถ้าสมัยก่อนอ่ะมันจะแบบเหมือนอย่างนี้เจคือแม้แต่จะเป็น international อืมเฟิร์มก็อืมตามแต่สมัยก่อนอ่ะสมมติถ้ามีบรันช์ในไทยอืมเขาจะให้ดูแลกันเองแล้วเขาจะไม่ค่อยมาสนใจเพอืมราะฉะนั้นมันก็จะอยู่กันแบบอย่างเงี้ยเหมือนเรื่องอย่างอืมนี้เลยก็อยู่กันแบอืมบแฮปปี้มีความสุขอยู่ในกลุ่มเล็กๆพนักงานแค่ไม่กี่คน อืมแต่พออย่างเงี้ยพอมันมาในยุคปัจจุบันอะหลายๆอย่างมันเปลี่ยนอะแล้วใช่เขาให้คนเข้ามาดูเงี้ยปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระเจิงแบบนี้เลยเห็นแล้วโอ้โหเห็นตัวใช่เองเลยอะใช่เลยอะแล้วงานมันจะยุ่งขึ้นมากแล้วมันจะอะไรขึ้นมากอะมันไรเงี้ยมีหมดแหละมันมีหมดมันต้องธรรมดาซีรีส์ทำรีเสิร์ชมาดีทำถึงใช่ทำถึง อืมไหนใครจะด่าอ่ะคุณจูนไหมคะมาให้โอกาสด่าคุณจูนค่ะฉันรอเปิดประเด็นเรื่องนี้อยู่ค่ะ คนเก่งก็เหนื่อยหน่อยนะคนเอาใหม่ไม่ใช่คนเก่งก็เหนื่อยเป็นถูกอืมยายคุณจูนเนี่ย
ก็คือเราอ่ะไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้เป็นเซลล์เนาะแล้วเราก็ไม่มีความสามารถแบบเซลล์เนาะถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบตลดตอแหลพูดเก่งบ้างอะไรบ้างแต่ก็ เราไม่สามารถที่จะเอาใจคนที่ไม่มีเหตุผลได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบยายจูนเนี่ยต้องเจอกันสักตั้งฉันก็จะกลายเป็นวายอีกแล้วเรื่องนี้เหมือนฉันจะเป็นวาย รู้ว่าไง มันมีที่ต้องเจอแหละลูกค้าประเภทอย่างนี้มันก็ได้แต่ยิ้มอะนึกออกปะเห็นปะพอมันเป็นลูกค้าคือคำว่าลูเกค้ามันออคำคอต่อให้มันผิดขนาดไหนเนาะมันแบบว่ามันตอหลดตอแหลขนาดไหนวันนี้คอนเฟิร์มอย่างพรุ่งนี้มาคอนเฟิร์มอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่ยิ้ม เข้าใจเข้าใจทุกอย่างเลยว่าเราก็ได้นี่คือแต่ยิ้มลูกค้ายิ้มให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกสิ่งที่ทุกคนเข้าข้างวายเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวเลยคือคนคนนั้นไม่เคยไปชนกับลูกค้าคำตอบให้100%เพราะทุกคนจะตั้งคำถามเสมอว่าไปดีลมาได้ยังไงไปยอมมันทำไมเรื่องอย่างนี้ อืมอืมคือนี่คือสกิลหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าเยสตั้งแต่ตอนรีแอคแล้วนี่คือพาร์ทหนึ่งของลูกค้าเท่านั้นเองจริงไหมลุงจริงจริง มองในง่ายๆเลยมองในพาร์ทธนาคารเนาะเอาจริงๆมันหวังแค่กระแสเงินที่วิ่งผ่านเองนะมันยอมทุกอย่างยอมได้ทุกอย่างนะขอแค่กระแสเงินทรานรายเนี้ยเซ็คชันมาผ่านเราเออผ่านเราแค่นั้นนะอันนี้คือมองในมุมธนาคารเนาะเพราะว่าลุงทำงานสายธนาคารเรายอมขาอืมดทุนเพื่อที่จะให้มีกระแสเงินจากอีลูกค้ากทรานเซ็ลุ่มเนี้ยคชันโฟเจ้าเนี้ยลเข้ามาเออโฟลเดี๋ยวมันเข้ามางอกต่อเองเออแค่นั้นเลยเนี่ย ยอมไปประมูลมาไปประมูลอะไรมาก็ยอมขาดทุนอะไรเงี้ยยอมเลยนะรู้เลยซ้ำว่าถ้าเสนอราคานี้เข้าไปหรือคือเราขาดทุนแน่นอนอืมแต่แต่ก็ต้องเสนอกระแสเงินที่ได้มามันวิ่งเข้าธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเซอร์วิสลูกค้าเหมือนกันนะเจอลูกค้าเหมือนกันแต่ก็ถ้าลูกค้าทำไม่คือถูกฉันก็ใส่เหมือนกันคือนะคืออย่างนี้มันมันแยกกันไงเจ๊คือเจ๊อาจจะเป็นเรื่องของ Service Transaction อืมเออมันจะไม่พีคเท่ากับ ใช่ demanding บางใช่เรื่องอืถูกถูกนึกออกไหมเข้าใจอย่างลุงอืมก็จะเจอปัญหาว่ามึงจะแก้กูจะเอาเดี๋ยวนี้อืมส่วนเจกก็จะเจอว่าสิ่งที่ทำมาคือลูกค้าบอกก็ทราบข่าวว่าทางเราช้าแต่ขอวันนี้ค่ะเขาตอบค่ว่าไงะเห็นไหมเราวางเห็นไหมสายแล้วค่ะค่เราถึงพูดกับะประโยคนี้ได้ค่ะเราวางเหมือนในคลิปสายโทรศัพท์ปุ๊บอีดอแต่กอย่างนี้มาได้เลยค่ะแต่แต่ตอนนั้นต้องวางครึ่งหลัสายแล้งนั้นวนะหลังจากวางโครมเสร็จที่เหลือคือนรกแตกในออฟฟิศเลยนะจริง เหมือนดูตามคลิปอะที่เวลาพิมพ์ตอบอะเอเได้อออเลยค่เออะอะไรอย่างเงี้ยเอได้อ อยู่นี้เลยค่ทันแน่นอนะค่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้แหละประเมาณนั้นออเอาจริงๆคือเล่าให้ฟัในงคือเราอันนี้แชพูดถึงร์สิ่งที่เราเจเรียลิตี้อกัน เนาะมันเป็นของจริงอ่ะมันต้องแบบนี้แหละพอมันเทียบแล้วมันเห็นไงว่าถามว่าบางคนอาจจะไม่เก็ตอืบอกเลยมค่ะคนที่ไม่มาเจอไม่เก็ตหรอกแต่อีฝ่ายขายเนี่ยลงไปกราบเท้ายังต้องยอมเลยเอออืจริงมแล้วฝ่ายยอดขายก็จะมันไม่ได้มาต้องมามีปัญหาง่ายกับๆแล้วกับอย่าลืมแบ็กอีกนะว่าทีหนึ่งคุณไม่ได้นึกเสมอไปว่าณวันนี้คุณเลือกลูกค้าหรือลูกค้าเลือกคุณ อืมอือืมมณวันนี้ถ้าลูกค้ามาง้อคุณซื้อคุณจะทำอะไรคุณก็ทำแต่เมื่อวันหนึ่งถ้าเกิดเขาหาตัวตายตัวแทนคนอื่นได้อืม คุณมีความหมายหรอ เอาดีๆนะถูกปะจุกที่จุกบอกว่าคนที่ไปเผชิญหน้าจะมีปัญหากับแบ็กเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีนะเพราะเรื่องพวกนี้เขาต้องไปคุยมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณทำยังไงก็ได้ให้เราได้มา เออ ไม่แต่ทุกวันนี้มีปัญหาตลอดเลยลุง คือเหมือนประมาณว่าต้องยอมเรายอมได้ทำยังไงก็ได้ให้ได้โครงการนี้มาทำไงก็ได้ให้ได้อืมบริษัทนี้มาอะไรอย่างเงี้ย
คือพลอนเห็นเนี่ยเลยคุยกับลูกค้ามาใช่ไหมทำไงก็ได้ให้ได้ลูกค้ามาแต่แบบลูกค้าให้มาแบบเนี้ยแต่พอนั้นมาปุ๊บพอแบ็คต้องทำปุ๊บเอกสารไม่ครบอย่างนี้เลยอย่างไวเลยเอกสารไม่ครบไม่เรียบร้อยต้องไปทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหากันตลอดเวลาอันนั้นมันข้างในไม่ใช่เหรอใช่ไหมล่ะเอข้างในอไงกับเออแบ็คไงไม่แต่สุดท้ายถ้าดูดีๆใครก็จะเป็นคนเคลียร์ระบบให้จนจบแหละถูกอืมเพราะกูจะขาย อืม เพราะคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายไม้ใช่ตายคือมึงจะเอาไหม่ยอด ใช่เอนี่อไปคุยกับลูกค้านะขนาดคุยไม้ตายแล้วนะถ้าไม่เซ็นไม่ทำลูกค้าก็ไม่เซ็นแต่กูก็อืมต้องทำนึกออกปะนึกออกไหมล่ะ เออ มันถึงเดดไลน์แล้วว่าลูกค้าก็ยังไม่เซ็นเออแต่กูก็ต้เอองทอำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันเป็นเรื่องโจ๊กแต่แม่งเป็นเรียลลิตี้ชีวิตของฝ่ายขายค่ะเออมันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันเป็นเรื่องจริงเอตอนอฟังอ่ะมันไม่ได้มานั่งขำแบบนี้หรอกตอนที่เราเผเอชิญเออเหตุการณ์โอ้โหน่ะมันถ้าอยากเห็นหน้าและความรู้สึกไปดูหน้ารันอืม ตอนลูกค้าด่า อืม ถ้าพี่ตกเครื่องเธอจะรับผิดชอบเป็นยังไงมึงก็รีบออกรถไปค่ะในใจเสียงหัวในดังมากไม่ตามมาด่าเสียงในกูหัวดังมากเออมึงจะเสียเวลาด่ามันได้กูทำไมมันได้แต่มึงขึ้นรถมันได้แต่รีบไปค่ะยิ้มแห้งเหมือนรันนั่นแหละมันได้แต่ยิ้มแห้เงเหมือนรันออถูได้แต่กปะล่ะได้แต่อะไรจูพอลูกค้าพูดครับครับ เออได้ครัอ๋อบถ้ามึงขึ้นรถไปตั้งแต่ตอนแรกกับป่านนี้มึงถึงสนามบินหรืออีห่า เสียงในหัวมันดัง อันนั้นเสียงในหัวอันนั้น เสียงในเสียงในหัว หัวเสียงในหัว แต่ก็เหมือนกันเวลาเราตอบครับแต่ในหัวเราคืออีโดกมันเหมือนมันเป็นเรื่องปกติเหมือนคือกันเมันกับชีวิตการออทำงานอ่ะคิดเว่าไม่ว่าที่ไหนออไม่ว่าประเทศไหนมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้อ่ะยากเนาะทำไมชียาวิตเรายากอยากสิขนาดนี้ล่ะ ชีวิตเอ้าการทำทำไมงานเราไม่เจออะไรมันเป็นอย่างนี้ง่ายถูกๆบ้างล่ะไม่มีค่ะชีวิตง่ายๆก็ไม่มีค่ะ ทำสวนทำไร่ก็ยังมีเรื่องยากให้ปวดหัวเลยจูกแต่ภาษาเอะไรกับการอะไรนะคะนี่ออก็ทำงานที่เจ้าของสวนทุต้องมาทำงานเรียนนะคะกับคนถามได้นะคะเจ้าของสวนทุเรียนมันมีปัญเหาได้ทุกออสิ่งมันมีปัญเอหาทุกอย่างอที่ต้องไปตามแก้อะนะงั้น move เออ ยังเหลืออีกเหรอประเด็นฉันว่า อีกประเด็นหนึ่ง cover ก็คือไปหมดแล้วว่ามาอะไรชาไข่มุกที่หายก็สร้างเรื่องได้ค่ะ แต่ฉันก็งงว่าชาไข่มุกหายอยู่แผแล้วนกเซลล์แต่ไปดูกล้องแผนกมันบัญชีทำไมมันไปดูทำจไมไม่ริงๆคือกดูกล้องล้องไปดูเฉพาะตรตรงแผนงตู้เย็นที่ใช่มันต้องเไปดูที่กเออลางเลยมันจะไปดูในห้องเขาทำไมเออและอันเนี้ยไม่ make sense แล้วอย่างหนึ่งอย่างหรือปะถ้ารปภแค่ชาไข่มุกหายรปภไม่ให้ดูนะเพราะว่าเราต้องทำเรื่องไปขอดูกล้องวงจรปิดนึกออกไหมไม่แต่ชาไข่มุกถ้าออฟฟิศหายนะโอเคออฟฟิศประมาณนึงมันก็อาจออฟจะไม่ได้สฟิศมันก็ไม่ติ๊กลี่ได้ออฟฟิศใหญ่ขนาดนั้นโตไงจูก็แค่แบบสหรอนิทกันกับพี่รปภอย่างเงี้ยเออก็อย่างที่ก็แบบว่าจุกบอกพี่ขอดูหน่อยมันคือหาขอครอบครัวใช้ชีวิตเอกันแบบครอบครัอวขอนิดขอหน่อยอารุ่มอโอร่วยได้อย่างเงี้ยนึก้ออกปะ แต่ครอบครัวมันก็ต้องมีโปรซีเจอร์ไงนึกออกไหมไม่ไม่แต่มันไม่ก็นั่นแหละขนาดนั้นแต่หมายถึงว่ามันก็อรุ่มอร่วยได้ไงอย่างสมมุติว่าอีนี่นะอีนางนุ่มนิ่มนางไปบอกว่าเนี่ยซื้อมาปีหนึ่งเนี่ย360 วันมันหายทุกวันพี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพราะคนมันอรุ่มอร่วยอย่างที่จุกบอกอะมันมีความอรุ่มอร่วยอ่ะพออย่างนี้ปุ๊บในทุกที่เออมันก็ยอมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือยกน้องก็เว้นกแล้วมันรณีเดียวคือบริษัทเขียนกติกาไว้ชัดเจนถ้าไม่มีไม่ต้องดูเอองั้นก็ต้องถ้าไม่มีตามนั้นคำสั่งมาจากผู้บริหาเอรนู่นนั่นนี่อะไรก็อว่าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูคือกล้องบัญชียังพอเข้าใจได้ไอ้เรื่องที่ไปขอดูแล้วเขาให้ดูเลยเนี่ยอ่ะเรายังพอเข้าใจได้เพราะว่าวัฒนธรรมองค์กรบางทีอย่างที่จุกบอกอ่ะมันอยู่กันแบบกันเอ yes งอ่ะเออถูกมันไม่ได้เหมือนแบบองค์กรใหญ่ๆที่แบบนึกอยากจะเข้าไปดูแล้วได้เลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้ไงอยู่ๆจะเข้าไปดูถูกอีกอืมนั่นแหละก็ไปเออดูกล้องเออเออบัญชีซะ แล้วไปดูเสร็จไปดูเห็นอะไรพอดีเขาจูบกันพอดี แล้วคำถามมีอยู่แค่ว่ารปภก็เห็น เออวายอุตส่าห์แบบสุดท้ายก็คือคนปรับช็อกมีแค่ปรุงตัวเอสองนะงเปลี่ยนแปลงตัวเองลุงถึงบอกไงว่าในออฟฟิศอย่าทำตอนที่ใช่นั่งดูนะจำได้ไหมล่ะถูกมันเป็นกลับไปหมที่ละโหฐาดแล้วนถูกไม่มีมันใครเห็นไม่ใช่แบบหรอกไม่ใช่แบบว่าเราไม่เห็นว่ามีคนอยู่แล้วมันจะหมายถึงว่ามันไม่มีคเนเห็นออแล้วห้องเรากระจกจะรู้ได้ไงแล้วอีว่าอกยู่ๆเขาเดินกลับมาเขาลืมของเขาอะไรยังไงขึ้นมาอย่างโอ้เงี้ยแต่ก็ได้หนึ่งแต่นี่ถูคือกล้องกคือ
สิ่งที่อยากรู้อันหนึ่งเลยนะอันนี้ถ้าอย่างเดียวเลยนะกล้องวงจรปิดมึงหันทางนั้นทำไมวะ เขากล้องมันอยู่ตึกอื่นนะ เออ อันนั้นน่ะ แล้วส่องมาคือถ้ามุมของการส่องเนี่ยส่องไปแล้วเห็นมุมนี้เพราะว่าดูทางเดิน แล้วอันนี้เห็นโดแต่ยปริยายนี่มันนอกจะไม่อะไรตึกอะเนาะ เลย มัน อันนี้เออคือส่อเอองไปเหมือนพับมองอ่ะก็เลยแบบโดวะ เหมือนกล้องที่อยู่อีกตึกหนึ่งแล้วส่องมาที่ตึกนี้อะไรเงี้ย มันเป็น question ส่วนตัวนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าการแพนกล้องเพราะจิกก็ต้องไปดูลูกน้องไอ้เวลาวาง position กล้องอ่ะเออ ตรงนั้นคือวางเพื่อคือจริงๆส่อถ้ามันงอะไรวะ เป็นกล้องที่อยู่ในห้องของวายเรายังเข้าใจได้เนาะเป็นกล้องในห้ห้ององหรือว่าเออหน้าห้องวาหรือยหรืออะไรว่าห้องหน้าอย่างเงี้ยห้องแล้วมันดันมาเห็นเข้ามาในห้องพอดีอะไรอย่างเออเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างหนึ่งแต่นี่แต่ถามมันอยู่อีกว่าถ้าอย่างงี้มันดูเหมือนว่ากล้องจากอีกตึกหนึ่งอ่ะ แล้วเหมือนกับส่องคือกูนั่งส่องกล้องเนี้ย เหมือนซีนที่เราดูอ่ะจำได้ไหม ก็คืเอออซีนเออกูดูเออเลยนั่นแหละซีนที่เราดูอ่ะมันเป็นเหรอมุมเป็นถ่ายมาจากนอกอาคารอ่ะเพราะว่าเอที่มันเขาต้องเป็นการหินกระจกบอกอยู่แล้วว่านั่นคือกล้องหน้าต่างแล้วมันเป็นกระจกหน้าต่างนอกอาคารอย่างเงี้ย แสดงว่า ชัดเลย เขา EP ปะก็มีไว้หน้านี่เผื่อมีโจรปีนเนี่ยเจกปีนตึกก็เลยติดกล้องโอเคไว้ข้างนอก ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แสดงว่า อ่ะ EP หน้าเตรียมชอหอได้เลย ไม่ถ้า จะไม่ EP ชอหน้าเนี่ยหอก็ได้นะน่าจะเป็นอีกคนอาจจะช่วยปิดให้ก็ได้ไงมันคงเป็น EP ของการเปิดแผล เพราะมันก็ใกล้จบเพราะว่าแล้วอะเนาะเพราะว่าแต่มันก็มันมีไม่จบมันมีประเด็นอย่างที่เราเห็นอันหนึงนะว่าหนึ่งก็คือออฟฟิศห้ามคบกัน อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ย2 คนน่ะน่าจะเหยียบไปก่อนแต่เพียงแต่มันจะต้องเริ่มตั้งคำถามอืมเพราะเนื่องจากเป็นลูกน้องรันแล้วถูกรันเจ๋งพอแล้วรันที่จะแฮนเดิล แล้วรันก็ดีกับพวกนางด้วยไงใช่อืเพราะฉะนั้นเนี่ยมมันจะต้องเริ่มจัดการแต่ว่าเพียงแต่พอเริ่มตรงนั้นปุ๊บเนี่ยคอน FLICT อย่างที่เห็นเนี่ยถามว่าคอน FLICT อันนี้ที่ลูกน้องเห็นกับคอน FLICT ระหว่างคุณกรณ์กับทีมเอกับวายอีอ่ะกไงอันนั้นหนักกว่าเยอะแต่ส่วนมันมีคที่จะต้องอนฟ lict ซ้อนอีกชั้นหนึ่งอย่างที่เราเห็นน่ะก็พี่แมนโผล่มาหลายเรื่องไงเป็น EP เดียวอ่ะเอเออทบอีกทีหนึ่งคือมึง2 เด้ง 3 เด้งครบจุกอืจุกมแอบด้านเลยอ่ะรันไปอยู่กับไม่อีพีรู้นิวไหม ว่า ย้ายลาออกไปเลยอยู่นู้น ไปอยู่บริษัทนู้นเขาให้ตังค์ด้วย เออ เนาะอ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับทุกคนล่ะครับมีประสบการณ์อะไรมาแชร์กับพวกเราบ้างใครเจอแบบหนูเจอแบบนี้เลยค่ะหนูเจออีพี่จูนแบบนี้เลยค่ะเอมาเล่าให้ฟังหน่อยอว่าแฮนเดิลกับพี่จูนยังไงเอเนอะอเหมือนเราหรือเปล่า เสียงในใครเป็นหัวดังมากเลยใครค่ะเป็นระดับผู้บริหารแล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็มาแชร์ได้นะว่าจัดการยังไงเออะไรออย่างนี้เออเออเราอยากรู้เนอะแล้วเผื่อเราเอาไปใช้บ้างทุกคนค่ะ เอถูอกอ่ะเนาะแล้วก็ถ้างั้นคลิปนี้นะจ๊ะรีแคปจบละแล้วก็ฝากติดตามนะครับ EP หน้าใครมาบ้างครับป้ากลับมาหรือยังป้ากลับมาได้ละเราจะได้มาคุยมาดูกันครบทีมเนอะเออเออจ้าอ่ะงั้น EP นี้พวกเราไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับทีนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีบครับบาบายบายย